มันไม่ผิดเลยเว้ยที่พวกเธอจะคบกันถ้าปีใหม่เลิกกับฉันแล้วอ่ะแล้วฉันผิดอะไรวะที่ต้องถูกนอกใจอ่ะฉันผิดอะไรดีใจไหมที่วันนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วดีใจสิรอเวลานี้มาตั้งนานก็ขอให้มีความสุขแล้วกันและหลังจากเนี้ยก็ไม่ต้องรักกินขโมยกินแล้วนะเธอต้องชอบแบบนี้แน่เลยดูดิเธอนี่รู้ใจฉันจังเลยนะมันก็แน่แหละเราสองคนคบกันมากี่ปีแล้วอ่ะอ้าวไอซ์ลงมาแล้วเหรอสวัสดีนุ๊กมาแต่เช้าเลยวันนี้จะไปไหนกันล่ะนุ๊กไปตลาดกันฉันรู้สึกว่าปีใหม่ไม่เหมือนเดิมปีใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนจนฉันรู้สึกได้เหมือนปีใหม่คุยโทรศัพท์กับใครอยู่ตลอดเวลาแต่ฉันไม่เจอร่องรอยอะไรเลยไม่รู้ว่าปีใหม่คุยกับใครหรือคุยในไหนและฉันก็รู้สึกได้ว่าปีใหม่ใส่ใจฉันน้อยลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องสำคัญพัดตับหรอปีใหม่ทำแค่อย่างเดียวใช่ไหมอ่ะไอ้ไม่กินเครื่องในอ่ะกินไม่ได้ก็ไปสั่งอย่างอื่นดิสายตาเย็นชาน้ำเสียงเปลี่ยนไปไม่อ่อนโยนปีใหม่ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานวันอะไรหรอมีอะไรก็พูดมาดิเมื่อวานวันครบรอบไงเห็นปีใหม่เงียบก็เลยไม่ได้ถามแต่ไม่คิดว่าจะลืมอ่ะต้องจำเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอคบกันมาตั้งนานแล้วยังคิดเรื่องหยุ่มยิ้มอีกเนาะก็พอคบกันมาตั้งหลายปีเนี่ยถึงรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมนกเธอว่ายังไงอ่ะเธอสนิทกับปีใหม่ที่สุดนี่ไม่รู้อ่ะมุมมองเพื่อนกับแฟนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะสำหรับฉันฉันว่าปีใหม่ก็เหมือนเดิมอ่ะก็จริงนะไอ้ฉันว่าปีใหม่ก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะมีใครเลยฉันถามจริงนะพวกเธอปกป้องเพื่อนอยู่หรือเปล่าปกป้องบ้าอะไรอ่ะเราก็เป็นเพื่อนกันฉันจะทำร้ายอีกคนเพื่อปกป้องอีกคนทำไมฉันอยากคุยกับพวกเธอนี่แหละอย่างที่บอกอ่ะฉันรู้สึกมาสักพักแล้วฉันว่ามันน่าจะอิ่มตัวมากกว่าแกก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยอ่ะนั่นสิหรือว่าฉันคิดมากไปแต่พอไปเช็คโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรมีแต่พวกเธออะไม่น่ามีอะไรหรอกนายกับปีใหม่ก็ทะเลาะกันบ่อยนี่ค่อยๆปรับความเข้าใจกันแล้วกันเอาน่ะไม่ต้องคิดมากวันนี้วันเกิดไอซ์ไม่ใช่หรออย่าลืมแกะของขวัญที่ฉันกับนุ๊กซื้อให้นะแล้วบอกด้วยว่าชอบไหมอืมเดี๋ยวฉันขึ้นไปแกะยังไงก็ขอบคุณพวกเธอมากนะฉันรู้สึกว่าพวกเธอใส่ใจมากกว่าปีใหม่อีกนิวเยียร์นุ๊กมาทำอะไรกันที่นี่ล่ะฉันก็เอาของขวัญมาให้ไอซ์ไงวันนี้วันเกิดไอซ์นี่แล้วเธออ่ะซื้ออะไรมาให้แฟนสุดที่รักไม่มีเลยอ่ะฉันลืมไปเลยว่าวันนี้เป็นวันเกิดไอซ์งั้นพวกแกอยู่กัน2คนเนาะฉันกับนุ๊กกลับก่อนไปนุ๊กสุขสันต์วันเกิดนะไอซ์กินอะไรอ่ะเดี๋ยวสั่งให้ไปกินข้างนอกไหมเดี๋ยวไอเลี้ยงเองเพิ่ง
งกลับมาจากที่ทำงานให้อยู่พักเหนื่อยก่อนไม่ได้หรอก็วันนี้มันวันสำคัญของไอ้อะไอ้อยากกินข้าวกับครอบครัวว่าจะโทรชวนแม่ไปด้วยนะงั้นไอ้ก็ไปกับแม่สองคนเถอะเขาไม่ไปด้วยนะปีใหม่ไอ้ถามเลยสิถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่พูดอะปีใหม่ก็จำวันเกิดไอ้ไม่ได้หรอไอ้จะงี่เง่าอะไรเนี่ยจะว่าอะไรก็ว่ามาเลยเหนื่อยที่จะทะเลาะแล้วนะไอ้ว่าปีใหม่ไม่เหมือนเดิมอะปีใหม่มีคนอื่นใช่ไหมบอกไอ้ไม่ตรงๆเลยนี่ไอ้คิดกับปีใหม่แบบนี้เหรอก็มันน่าสงสัยนี่ชอบคุยกับใครก็ไม่รู้พออยู่กับไอ้ก็ทำตัวไม่สนใจเราคบกันมาตั้งกี่ปีแล้วไอ้มันก็ต้องมีเบื่อกันบ้างดิและที่บอกว่าเบื่อคิดจะหาคนใหม่ด้วยปะอืมเอาไปดูเห็นชอบแอบมาเช็คโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอเห็นป่ะมันไม่มีอะไรปีใหม่ก็คุยกับเพื่อนทั้งนั้นอืมล่าสุดก็คุยกับนิวเยียร์นี่ไม่ไว้ใจกันเลยใช่ไหมเซ็งว่ะปีใหม่ก็ให้ดูแล้วนี่ว่ามันไม่มีอะไรใช่ฉันไม่เจออะไรเลยอะนอกจากข้อความล่าสุดที่คุยกับเธอกับนิวเยียร์แอร์อัลบั้มรูปก็มีแต่รูปเธอก็ใช่ไงฉันบอกแล้วว่าไอ้อย่าคิดมากจะว่าไปเธอก็อยู่กับแฟนฉันมากกว่าฉันอีกนะก็แน่แหละก็ฉันเป็นเพื่อนสนิทปีใหม่นี่แล้วนี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอเธอสองคนนี่ชอบออกไปไหนกันบ่อยนะแล้ววันนี้จะไปไหนกันล่ะก็ไปเที่ยวแถวนี้แหละหรือไม่ก็ไปนั่งเล่นคาเฟ่แล้วก็ไปรับนิวเยียร์ด้วยไอ้จะไปด้วยไหมล่ะไม่ไปหรอกไปกันเถอะคงเหงาแล้วสิโสดแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนล่ะฉันยังไม่คิดเรื่องนั้นหรอกฉันติดเพื่อนอ่ะในช่วงนี้รถมันไม่ค่อยดีอ่ะโชว์มันน่าจะพังเดี๋ยวฉันไปเช็คให้นะอืมก็ดีนายเช็ครถเสร็จปีใหม่ก็น่าจะลงมาพอดีแหละเสร็จแล้วจ้าเราไอ้อ่ะปีใหม่กล้องหน้ารถมันเสียขับดีๆหน่อยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันบันทึกไม่ได้อ๋อโอเคแล้วอย่างอื่นอ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาหรอกมีแต่เวลาขับอ่ะเสียงจะดังหน่อยอืมนุกเราไปคาเฟ่กันเลยไหมโอเคพี่ไปกันเถอะไปมันไม่ผิดใช่ไหมที่ผมจะสงสัยว่าแฟนของผมกำลังคบชู้กับเพื่อนสนิทของเขาวันนี้ฉันมีความสุขจังที่ได้ใช้เวลากับเธอฉันก็เหมือนกันแล้วเมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยสักทีอะนุกก็รู้มันเป็นไปไม่ได้อะอยู่กันแบบนี้ไปก่อนเนาะฉันยังไม่พร้อมด้วยแต่เราก็คิดตรงกันไม่ใช่หรอฉันก็พยายามเต็มที่แล้วนะตอนนี้ฉันก็เบื่อไอ้แล้วเหมือนกันพยายามทำให้มันเบื่อแล้วก็เลิกไปเองแล้วถ้าไอ้ไม่ยอมเลิกอ่ะเราต้องอยู่แบบนี้กันต่อไปหรออยู่แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอจะได้ไม่มีใครสงสัยไงเวลาไอ้เช็คโทรศัพท์อ่ะไอ้ก็ไม่รู้ว่าฉันคุยกับใครดีแล้วเก็บไว้ให้ฉันกอดคนเดียวก็พอมาขอหอมหน่อยอื นุกหลับปีใหม่อ๋อไปส่งบ้านแล้วอ่ะแล้วนี่จะไปไหนอ๋อจะออกไปบ้านแม่อ่ะAmazing นี่เธอแน่เธอนั่นแหละนี่โดนแน่เก็บกระเป๋าไปไหนหรอไอ้ฉันขออวยพรให้พวกแ
อยู่อย่างมีความสุขแล้วกันนะไอ้เป็นอะไรอ่ะฉันรู้แล้วแหละว่าเรื่องที่พวกแกสองคนคบกันรับหลังฉันน่ะแกเมาขี้ตาเปล่าไอ้แกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันเห็นหมดแล้วเรื่องที่พวกเธอสองคนทำกันในรถอ่ะกล้องไม่ได้เสียและถึงมันจะไม่บันทึกภาพแต่เสียงมันชัดมากนี่พวกแกสองคนคบกันหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะฮะรับไม่ได้ด้วยนี่มันยุคไหนแล้วยังจะมารับไม่ได้เรื่องแบบนี้อีกหรอเปิดใจรับหน่อยสิมันไม่ใช่เรื่องรสนิยมแต่รับไม่ได้ที่ถูกนอกใจปีใหม่นุ๊กมันไม่ผิดเลยเว้ยที่พวกเธอจะคบกันถ้าปีใหม่เลิกกับฉันแล้วอะแล้วฉันผิดอะไรวะที่ต้องถูกนอกใจอะฉันผิดอะไรแกใจเย็นๆปล่อยก็ขอให้มีความสุขแล้วกันและหลังจากเนี้ยก็ไม่ต้องรักกินขโมยกินแล้วนะนี่พวกแกทำอะไรลงไปอะมันผิดตรงไหนอะนิวเยียที่พวกฉันเป็นแบบเนี้ยที่เธอยังมีแฟนเป็นผู้ชายได้เลยไม่เหมือนเพราะฉันไม่ได้ไปแย่งใครมาไอ้ไม่ดีหรอครับแม่ทำไมไอ้ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยอย่าโทษตัวเองเลยลูกแม่เข้าใจว่าไอ้รู้สึกยังไงสวัสดีครับป้าพาดูจากสีหน้าแล้วยังทำใจไม่ได้สินะนิดนึงอ่ะฉันไม่คิดว่าจะมาลงเอยแบบนี้ไม่เป็นไรนะลูกชายแม่เข้มแข็งนะครับป่านนี้เขาคงมีความสุขกันอยู่ด้วยกันแบบเข้าใจเรามั้งจะไปแคร์ทำไมละไอ้รักที่ไม่ถูกต้องอ่ะอยู่ด้วยกันไม่นานหรอกเชื่อฉันสิแต่ตอนนี้ฉันอยากให้แกหันมาดูแลตัวเองนะเริ่มต้นใหม่ให้เร็วจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับคนแบบนั้นอีกแล้วขอบใจนะนิวเยียคุยกับใครอ่ะทำไมต้องยิ้มขนาดนี้ด้วยไม่มีอะไรหรอกตัวเองงอนเขาหรอโอ้ๆนะดีใจไหมที่วันนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วดีใจสิรอเวลานี้มาตั้งนานแล้วก็หวังว่าเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะฉันว่าปีใหม่นอกใจฉันว่ะเปิดตัวมาได้แค่ครึ่งปีมีปัญหากันแล้วหรอฉันรู้มันต้องเป็นแบบนี้แต่ปีใหม่เปลี่ยนไปอ่ะอาการเดียวกับตอนที่ทำกับไอ้เลยนุ๊กฟังฉันนะขนาดปีใหม่ที่คบกับไอ้มานานอ่ะปีใหม่ยังนอกใจเลยแล้วนับภาษาอะไรปีใหม่จะนอกใจแกไม่ได้แต่ฉันอุตส่าห์สู้มาตั้งนานนะกว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันอ่ะต่อให้นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันอ่ะถ้าคนจะนอกใจอ่ะมันก็นอกใจแกอยู่ดีละนุ๊กมันไม่เห็นเหมือนตอนที่ไม่อยู่ด้วยกันเลยอ่ะพอได้มาอยู่ด้วยกันแล้วกลายเป็นฉันแทบจะไม่เข้าใจอะไรปีใหม่เลยตอนเป็นชู้กับตัวจริงอะรสชาติมันต่างกันใช่ไหมล่ะทีเนี้ยเข้าใจไอ้หรือยังตกลงแอบไปคบกับมันมาใช่ปะอะไรเนี่ยแค่คุยเองปะเข้าใจหน่อยดิจะงี่เง่าทำไมนี่จะให้นุกอยู่เฉยๆได้ยังไงอะปีใหม่กำลังนอกใจนุกนะเออไหนๆก็จับได้แล้วเลิกกันไปเลยขี้เกียจมาหลบๆซ่อนๆแล้วอะไรของพวกเธอเนี่ยเลิกทะเลาะกันได้แล้วพอแยกสรุปอ่ะเธอมีคนอื่นหรอปีใหม่ปีใหม่แม่ดีใจนะที่ไอ้เข้มแข็งขึ้นใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วทั้งกายและใจ
เวรกรรมอ่ะที่ฉันเคยทำกับแกไว้ฉันถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันรักปีใหม่มากนะเว้ยฉันถึงได้ยอมทำอะไรแบบเนี้ยฉันคิดว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันอ่ะน่าจะเข้าใจกันมากกว่านี้เพราะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันสิ่งที่หนูทำอ่ะมันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วรักที่เกิดจากการผิดศีลธรรมอ่ะยังไงก็ไปไม่รอดหรอกฉันขอโทษนะไอ้ฉันเข้าใจเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วแกก็ได้รับบทเรียนแล้วนี่แล้วแกรู้ไหมปีใหม่นอกใจแกไปคบกับใครที่ฉันรู้มาน่าจะเป็นทอมแหละคราวเนี้ยคงอยากหาตัวเองไปเรื่อยๆมั้งแต่มันก็ผิดที่ไม่จบกับคนเก่าทั้งฉันและนุ๊กป่านนี้เขาคงมีความสุขกันไปแล้วแหละสักวันปีใหม่ก็คงเจอแบบที่ทำกับพวกแกไว้แหละช่างเถอะฉันไม่อยากคิดเรื่องเอาคืนอะไรไหนๆก็เป็นแบบนี้กันแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไอซ์กับเพื่อนๆน่ะไปถือศีลสักอาทิตย์ดีไหม